ที่กระท่อมชายป่าแห่งหนึ่งในกระท่อมหลังนั้นมีสองผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ทั้งสองคนเพิ่งจะเดินทางมาปักหลักอาศัยอยู่ที่ชายป่าแห่งนี้เมื่อไม่นานมานี้เองโดยที่ไม่ไกลจากชายป่าก็มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งแต่ผู้เป็นสามีไม่อยากพาเมียไปอยู่ในหมู่บ้านเขาจึงสร้างกระท่อมที่ชายป่าและอาศัยอยู่กันอย่างเงียบๆโดยไม่สุงสิงกับใครมากซึ่งเมียนั้นก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรเพราะเธอรักและไว้ใจสามีในทุกๆอย่างสองสามีภรรยาคู่นี้ผู้เป็นสามีนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าเขาชื่ออะไรแต่ทุกคนจะเรียกเขาว่าช่างไม้เพราะเขามีอาชีพเป็นช่างไม้และรับจ้างทั่วไปส่วนผู้เป็นภรรยาชื่อสิทธีเธอเป็นหญิงสาวสวยที่มีไมตรีกับทุกคนและในทุกๆวันสิทธีจะต้องติดตามสามีไปในทุกที่ที่เขาออกไปรับจ้างซึ่งเธอเคยถามว่าทำไมต้องให้เธอติดตามไปด้วยปล่อยให้เธออยู่ที่กระท่อมก็ได้แต่สามีบอกว่าเขาไม่ไว้ใจใครและจะทำงานอย่างสบายใจเมื่อมีสิทธีอยู่ใกล้ๆช่างไม้ผู้เป็นสามีของสิทธีได้ทำงานรับจ้างและเก็บหอมรอมริบจนได้เงินมาก้อนหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็รื้อกระท่อมหลังเก่าออกและสร้างบ้านหลังเล็กๆขึ้นโดยคาดหวังว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่อบอุ่นของครอบครัวต่อมาสิทธีก็ตั้งท้องจนท้องแก่ใกล้คลอดและในหัวค่ำของคืนหนึ่งในขณะที่สามีกำลังบีบนวดเนื้อตัวให้เธออยู่นั้นจู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามาปล้นบ้านและโจรกลุ่มนั้นก็ได้รื้อค้นไปทั่วบ้านเพื่อหาของมีค่าจนไปพบกับหีบใบเล็กใบหนึ่งแต่พอช่างไม้เห็นโจรคนนั้นถือหีบใบนั้นเดินออกมาเขาก็ถลาเข้าไปแย่งคืนช่างไม้กับโจรร้ายยื้อแย่งหีบกันไปมาจนหีบร่วงลงบนพื้นบ้านทำให้โจรร้ายรู้สึกโกรธเขาเลยใช้มีดแทงเข้าที่ท้องของช่างไม้และรีบหยิบหีบพร้อมกับตะโกนให้พรรคพวกออกไปจากบ้านโดยที่ระหว่างหยิบหีบใบเล็กขึ้นโจรร้ายไม่รู้เลยว่าได้มีสร้อยเส้นหนึ่งร่วงออกมาและหล่นอยู่ใกล้ๆกับร่างของช่างไม้ที่นอนนิ่งอยู่สิทธีหวีดร้องออกมาเมื่อคลานไปถึงตัวสามีและพบว่าเขาได้ตายไปแล้วเธอร้องไห้อย่างเสียขวัญและหยิบสร้อยเส้นนั้นขึ้นมากอดแนบอกวันต่อมาเธอได้รับการช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านโดยพวกเขาได้ช่วยกันฝังศพให้กับสามีของเธอและได้ไปส่งเธอที่เมืองใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งพี่สาวของสิทธีอาศัยอยู่ที่นั่นเพราะสิทธีไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีกเมื่อสามีตายจากไปเธอเลยกลับไปอยู่กับพี่สาวสิทธีกลายเป็นหญิงม่ายที่เงียบขรึมและไม่ยอมพูดจากับใครนอกจากพี่สาวของเธอคนเดียวเท่านั้นหลังจากที่คลอดลูกแล้วเธอก็เลี้ยงดูลูกพร้อมกับช่วยพี่สาวทำงานไปด้วยโดยพี่สาวของเธอมีอาชีพรับจ้างทั่วไปและส่วนใหญ่จะรับทำความสะอาดบ้านช่องและดูแลสวนให้กับบ้านของเศรษฐีในเมืองนั้นเมื่อสิทธีคลอดลูกชายเธอก็ช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับพี่สาวจนลูกชายเริ่มโตเธอจึงออกไปทำงานกับพี่สาวและได้พาสนชัยที่เป็นลูกชายออกไปช่วยงานด้วยทำให้เด็กชายเริ่มทำสวนเป็นตั้งแต่ยังเด็กนอกจากจะช่วยทำสวนแล้วสนชัยก็ยังช่วยทำงานทุกอย่างที่แม่กับป้าบอกให้ทำจนเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ต้องทำเพราะต้องตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้ามืดและกลับบ้านอีกทีก็มืดค่ำข้าเบื่อชีวิตแบบนี้จริงๆสนชัยบ่นออกมาเบาๆในเช้ามืดของวันหนึ่งในตอนที่ได้ยินเสียงแม่เรียกแต่แม้จะบ่นอิดออดสักแค่ไหนสนชัยก็ไม่เคยที่จะไม่ไปทำงานช่วยแม่กับป้าเพราะตอนนี้งานดูแลสวนได้เงินดีกว่างานทำความสะอาดบ้านช่องเสียอีกและหาผู้ชายที่จะมาทำงานในสวนได้ยาก
จึงทำให้สนชัยมีงานทำทุกวันแม้งานที่จะต้องทำในแต่ละวันก็มีมากมายและแสนจะเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องด่าหญ้าถากหญ้าทำความสะอาดสวนรดน้ำต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้ซึ่งสนชัยก็ไม่เคยบ่นเขาทำงานอยู่ทุกวี่ทุกวันจนกระทั่งอายุได้22 ปีบ่อยครั้งที่สนชัยจะเห็นแม่นั่งเหม่อลอยซึ่งป้าก็บอกกับเขาว่าแม่คงจะคิดถึงพ่อของเขาที่ได้ตายจากไปซึ่งก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะสิทธีมักจะเอาสร้อยมาถือไว้และนั่งจ้องรูปวาดในตลับจี้ของสร้อยที่เธอเปิดออกดูอยู่ตลอดเมื่อคิดถึงสามีสิทธีมักจะคิดถึงวันที่ได้พบกับสามีในครั้งแรกวันนั้นเธอได้ไปทำบุญที่วัดและได้พบกับช่างไม้คนหนึ่งที่กำลังซ่อมอุโบสถอยู่ช่างไม้คนนั้นดูแปลกตาแม้จะอยู่ในเสื้อผ้าที่เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปแต่สิทธีรู้สึกได้ว่าเขานั้นแตกต่างเมื่อได้พูดคุยกันโดยบังเอิญทำให้ต่างก็หลงรักกันและกันจนตัดสินใจแต่งงานกันและเธอก็เห็นแค่หีบใบนั้นใบเดียวที่เป็นสมบัติของเขาซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรเธอรู้เพียงแค่ว่าเมื่อได้อยู่กับเขาเธอจะมีความสุขมากและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปแต่เขากลับมาด่วนจากไปโดยที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัวจึงทำให้ชีวิตของเธอเสียหลักและโศกเศร้าอยู่นานพอสมควรถ้าไม่มีพี่สาวคอยดูแลและเอาใจใส่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลี้ยงดูลูกชายและอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ไหมแม่คิดถึงพ่ออีกแล้วหรือไม่ต้องเศร้าแล้วแม่มีข้าอยู่ทั้งคนแม่ไม่ต้องกลัวอะไรดอกแม่รู้อ้อสร้อยเส้นนี้ลูกเก็บเอาไว้เถิดมันเป็นของลูกแล้วรีบกลับไปนอนซะพรุ่งนี้ต้องออกไปทำสวนแต่เช้ามืดสนชัยรับสร้อยมาสวมไว้แล้วยิ้มให้แม่จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปนอนแต่เขาก็นอนไม่หลับได้แต่นอนดูรูปวาดของพ่อที่อยู่ในตลับจี้นั้นสนชัยใช้นิ้วไล้ไปตามรูปวาดขนาดเล็กที่เห็นแค่ใบหน้าของพ่อซึ่งภาพนั้นก็เริ่มจางไปแล้วนิ้วของเขาก็สะดุดกับสิ่งนูนๆที่อยู่ใต้รูปสนชัยเลยแกะรูปออกเขาเห็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ถูกสลักไว้ด้านหลังรูปวาดในตลับนั้นสนชัยมองอย่างแปลกใจและคิดว่าสิ่งนี้แม่คงยังไม่เคยเห็นเพราะรูปที่เขาแงะออกเพื่อดูสิ่งที่นูนออกมามันติดแน่นกับตลับมากและถ้าไม่แกะดีๆก็คงจะแกะไม่ออกหรือถ้าออกก็อาจจะทำให้รูปวาดขาดได้เขาเลยคิดว่าแม่คงไม่รู้ว่าหลังรูปวาดมีอะไรและเขาก็คิดว่าจะไม่บอกแม่ด้วยในวันรุ่งขึ้นทั้งสนชัยสิทธีและป้าได้ออกไปทำงานรับจ้างตามปกติโดยได้ไปรับจ้างทำความสะอาดบ้านและดูแลสวนของเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งสิทธีและป้าของสนชัยได้เข้าไปทำความสะอาดภายในตัวบ้านส่วนสนชัยก็ออกไปจัดการต้นไม้ที่สวนในขณะที่สนชัยกำลังดายหญ้าอยู่นั้นจู่ๆก็มีคนร้ายเข้ามาจู่โจมเขาคนร้ายคนนั้นมีรูปร่างสูงใหญ่และใช้ผ้าพันหน้าเอาไว้จนเหลือแต่ลูกตาสนชัยที่นั่งดายหญ้าอยู่ได้ถูกถีบจนกระเด็นแล้วคนร้ายก็ได้ใช้ดาบเล่มใหญ่อันคมกริบที่อยู่ในมือฟันไปบนตัวของสนชัยแต่สนชัยพลิกตัวหนีได้ทันทำให้คมดาบเฉี่ยวไปโดนแขนสนชัยมองแผลที่แขนด้วยความตกใจและเขาพยายามจะหนีแต่สุดท้ายก็หนีไปไม่รอดสนชัยถูกคนร้ายใช้เท้าเหยียบเข้าที่กลางแผ่นหลังและมันก็เงื้อดาบขึ้นหมายจะฟันคอให้ขาดแต่ทันใดนั้นได้มีลูกธนูพุ่งมาจากทิศทางไหนก็ไม่รู้และธนูลูกนั้นก็ได้ปักเข้าที่แขนของคนร้ายเข้าอย่างจังทำให้มันหันไปมองผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือสนชัย
ด้วยความขุ่นเคืองจากนั้นมันก็รีบวิ่งหนีไปและสนชัยก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นนั่งบนพื้นหญ้านั่นท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ข้าบาดเจ็บที่แขนนิดหน่อยขอบคุณท่านมากที่เข้ามาช่วยข้าไว้ไอ้โจรคนนั้นท่าจะบ้าข้าเป็นเพียงแค่คนสวนจะมาจี้ปล้นข้าทำไมกันเงินทองข้าก็ไม่มีชายคนที่ได้ช่วยเหลือสนชัยไว้นั้นแต่งตัวคล้ายกับทหารเขาสะพายทั้งคันธนูและลูกธนูไว้ด้านหลังและมีดาบอยู่ที่ข้างตัวด้วยชายคนนั้นเพ่งมองสนชัยที่ฉีกเสื้อของตัวเองมารัดแผลเอาไว้เพื่อที่จะห้ามเลือดและเขาก็เห็นสร้อยที่คอของสนชัยด้วยหลังจากที่รัดแผลเสร็จแล้วสนชัยได้เดินไปเก็บอุปกรณ์ดาย่าและเข้าไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้โดยชายคนที่ช่วยเหลือเขาไว้ก็ยังไม่ไปไหนและยังได้เดินเข้าไปนั่งข้างสนชัยด้วยว่าแต่ท่านเป็นใครข้าเป็นทหารหน่วยกองสืบของเมืองแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลจากที่นี่พอสมควรแล้วท่านมาทำอะไรที่เมืองนี้แต่ก็ดีที่ท่านผ่านมาไม่งั้นข้าคงแย่ข้าไม่ได้แค่ผ่านมานะแต่ข้าตั้งใจมาช่วยท่านโดยเฉพาะช่วยข้าจากโจรนั่นเนี่ยนะนั่นไม่ใช่โจรแต่มันเป็นทหารปลดประจำการที่รับจ้างฆ่าคนไปทั่วต่างหากชายคนนั้นแนะนำตัวเองว่าชื่ออาชาและถูกส่งมาโดยได้รับคำสั่งจากทหารที่มียศสูงคนหนึ่งเพื่อให้มาปกป้องสนชัยถึงกับหน้าเหวอเมื่อผู้ชายที่ชื่ออาชาบอกว่าโจรที่เข้ามาทำร้ายเขามันไม่ใช่โจรธรรมดาแต่มันตั้งใจมาจัดการกับเขาโดยเฉพาะหลังจากนั้นชายหนุ่มก็หัวเราะออกมาและบอกกับอาชาว่าสงสัยจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วเพราะเขานั้นไม่ใช่คนสำคัญอะไรเขาเป็นเพียงแค่คนสวนมีแม่และป้าเป็นคนใช้รับจ้างทำความสะอาดบ้านให้กับท่านเศรษฐีแต่อาชากลับบอกกับสนชัยว่าถ้าทหารคนนั้นเข้าไปทำร้ายใครแสดงว่ามันทำร้ายถูกคนและไม่ผิดตัวอย่างแน่นอนสนชัยเมื่อได้ฟังก็นิ่งอึ้งและเห็นสายตาของอาชามองสร้อยที่เขาสวมอยู่ข้าขอดูสร้อยเส้นนี้หน่อยจะได้หรือไม่ได้สิท่านสร้อยธรรมดาน่ะมันเป็นสร้อยของพ่อข้าแม่เพิ่งจะให้ข้าเมื่อคืนนี้เองเมื่ออาชาเปิดตลับจี้และสำรวจดูเขาก็เห็นเหมือนกับที่สนชัยเห็นตอนก่อนจะนอนเมื่อคืนนี้อาชาได้นั่งคุกเข่าลงและทำความเคารพทันทีโดยที่สนชัยได้แต่ทำสีหน้างงๆสนชัยเอ่ยถามอาชาว่าจะมานั่งคุกเข่าให้เหมือนว่าเขาเป็นพระราชาได้อย่างไรกันอาชาจึงตอบว่าสนชัยนั้นเป็นบุคคลสำคัญแต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าสำคัญแค่ไหนต้องให้ทหารที่จ้างเขามาบอกความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่ในระหว่างนี้เขาจำเป็นต้องเชิญให้สนชัยไปที่เมืองนั้นกับเขาสนชัยบอกปฏิเสธทันทีและยืนกรานว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันแน่ๆจนอาชาบอกว่าถ้าสนชัยไม่ไปกับเขาโจรคนนั้นอาจจะไปทำร้ายแม่และป้าของสนชัยได้สนชัยจึงยอมไปแต่โดยดีในระหว่างที่ทั้งสองคนเดินทางกลับไปยังเมืองที่อาชาออกมาก็ได้ถูกทหารรับจ้างลอบทำร้ายอยู่เป็นระยะแต่อาชาก็สามารถช่วยเหลือและนำพาสนชัยไปจนถึงภูเขาแห่งหนึ่งซึ่งคล้ายกับที่ซ่องสุมเล็กๆและที่นั่นสนชัยได้พบกับเดโชที่เป็นทหารเก่าแก่ของเมืองโดยเดโชได้เล่าว่าพ่อของสนชัยคือเจ้าชายองค์โตของเมืองศรีประเวศแต่เขาไม่ยอมรับสืบทอดการเป็นราชาขึ้นปกครองเมืองต่อและได้ให้น้องชายขึ้นครองเมืองแทน
ส่วนตนเองก็ออกร่อนเร่ไปเรื่อยในคราบของช่างไม้จนไปพบกับสิทธีแม่ของสนชัยเดโชได้บอกอีกว่าตอนนี้ในเมืองศรีประเวศกำลังมีศึกภายในเพราะผู้เป็นอาของพ่อของสนชัยนั้นต้องการยึดอำนาจเลยได้จับทุกคนไปขังไว้ในคุกเขาเลยจำเป็นต้องหนีออกมาจากเมืองเพื่อมาตั้งหลักและคิดหาหนทางแก้ไขจนสืบได้ว่าช่างไม้ที่เป็นทายาทโดยชอบธรรมของเมืองศรีประเวศได้ตายไปนานแล้วแต่ยังมีลูกชายอีกคนหนึ่งเหลืออยู่ทั้งเดโชและอาชาจึงออกสืบเสาะหาและข่าวที่สนชัยยังมีชีวิตอยู่นั้นฝ่ายศัตรูก็รู้เช่นกันพวกมันต้องการที่จะให้สนชัยตายไปอีกคนจึงส่งทหารรับจ้างไปฆ่าแต่โชคดีที่อาชาเข้าไปช่วยไว้ได้ทันสนชัยนั้นยังไม่เชื่อว่าตนเองเป็นทายาทโดยชอบธรรมต่อจากพ่อที่มีสิทธิ์เป็นพระราชาและขึ้นครองเมืองศรีประเวศได้เขาได้แต่ยืนยันว่าทุกอย่างน่าจะเป็นการเข้าใจผิดแต่เดโชได้นำตราสัญลักษณ์ที่มีลักษณะเดียวกับที่สลักไว้ในตลับด้านหลังรูปวาดออกมาให้สนชัยได้ดูและเขาก็ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงและไม่มีสิ่งใดผิดพลาดชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้วท่านคือทายาทโดยชอบธรรมโปรดเชื่อกระหม่อมและโปรดกลับไปช่วยบ้านเมืองด้วยสนชัยจำต้องเชื่อและงุนงงกับสถานะใหม่ของตัวเองที่เหมือนจะฝันไปด้วยซ้ำหลังจากนั้นมาเขาก็ถูกปองร้ายอยู่บ่อยครั้งจนบางครั้งก็บาดเจ็บสาหัสแต่อาชาและเดโชก็ช่วยชีวิตไว้ได้ทุกครั้งจนสนชัยคิดว่าทำไมการเป็นบุคคลที่สูงส่งถึงต้องมีภาระหน้าที่มากมายจนดูเกินตัวที่จะสามารถทำได้และมีอันตรายอยู่รอบด้านจะตายวันไหนก็ไม่อาจรู้ได้สนชัยรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันช่างน่าอึดอัดและไม่เป็นอิสระเอาเสียเลยไม่นานเมื่อเดโชและอาชาได้รวบรวมทหารที่ยังคงจงรักภักดีต่อเมืองศรีประเวศได้จำนวนหนึ่งพวกเขาก็ได้เข้าไปช่วยเหลือน้องชายพ่อของสนชัยรวมทั้งพระมเหสีและลูกชายออกมาได้เมื่อทั้งหมดได้ไปรวมตัวกันที่ถ้ำณภูเขาแห่งนั้นสนชัยได้บอกกับเดโชและอาชาว่าอย่าได้บอกใครว่าเขานั้นเป็นใครพร้อมกับถอดสร้อยเส้นนั้นออกเก็บเอาไว้แม้เดโชกับอาชาจะไม่เข้าใจในสิ่งที่สนชัยบอกแต่พวกเขาก็ยอมทำตามโดยมิได้โต้แย้งอะไรสนชัยได้ทำความรู้จักและสนิทสนมกับอาของเขาซึ่งเป็นเจ้าเมืองศรีประเวศแต่ถูกช่วงชิงอำนาจโดยอาแท้ๆของตัวเองเวลาที่นั่งคุยกันสนชัยต้องหลบสายตาของเจ้าเมืองอยู่บ่อยๆเพราะเจ้าเมืองมักจะบอกว่าเขานั้นมีดวงตาคล้ายๆกับใครบางคนซึ่งสนชัยก็ได้แต่ยิ้มและบอกว่าเจ้าเมืองคงจะจำผิดคนแล้วบางครั้งสายตาของคนเราก็ละไม้คล้ายกันได้หลังจากนั้นไม่นานเดโชและอาชาก็ได้คิดหาแผนการและรวบรวมกำลังทหารได้มากขึ้นพวกเขาก็กลับไปจัดการกับอาของเจ้าเมืองจนสำเร็จและได้เชิญอาของสนชัยพระมเหสีกับลูกชายที่มีอายุไล่เลี่ยกับสนชัยกลับไปที่เมืองเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเดโชกับอาชาก็ได้นั่งคุยกับสนชัยถึงการรับสืบทอดเป็นพระราชาขึ้นปกครองเมืองศรีประเวศต่อและทั้งสองคนก็ยืนยันว่าท่านเจ้าเมืองรอคอยทายาทที่ชอบธรรมมาโดยตลอดและท่านนั้นพร้อมจะสละตำแหน่งอยู่แล้วแต่สนชัยกลับไม่สนใจโดยเขาบอกแก่เดโชกับอาชาว่าจะกลับไปอยู่กับแม่และป้าและใช้ชีวิตตามปกติเหมือนที่เป็นมาทำไมเล่าท่านข้าไม่ชอบชีวิตแบบนี้ข้าชอบที่จะอยู่แบบเดิมและอีกอย่างท่านอาของข้าได้ปกครองบ้านเมืองมาโดยตลอดน้องชายของข้านั่นสิ
ถึงจะเป็นทายาทที่ชอบทำตัวจริงสนชัยยืนยันว่าจะไม่ขอรับการสืบต่อการปกครองและให้เดโชกับอาชาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับโดยห้ามบอกว่าเขาเป็นใครเมื่อทั้งสองรับปากสนชัยก็เดินทางกลับไปหาแม่พอกลับไปถึงสิทธีนั้นตกใจมากที่สนชัยหายไปหลายวันส่วนสนชัยก็ได้เอ่ยขอโทษที่จากไปโดยมิได้บอกกล่าวเพราะเขานั้นจำเป็นต้องไปทำธุระสำคัญบางอย่างและตอนนี้ธุระนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นทั้ง3 คนก็ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับที่ผ่านมาโดยแม่และป้าของสนชัยก็รับทำความสะอาดบ้านส่วนสนชัยก็เป็นคนสวนเช่นเดิมเมื่อสนชัยได้กลับไปทำงานในสวนซึ่งเป็นงานที่เมื่อก่อนเขาคิดว่ามันน่าเบื่อหน่ายแต่ในตอนนี้ความคิดของเขาได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะถ้าเลือกได้ระหว่างการเป็นราชากับคนสวนเขาก็ขอเลือกการเป็นคนสวนเพราะชีวิตของเขาเริ่มต้นจากการเป็นคนสวนถึงแม้มันจะเป็นงานที่ต่ำต้อยแต่ก็สามารถมีชีวิตที่อิสระได้และคงจะไม่มีอันตรายใดๆมาถึงตัวอย่างแน่นอนส่วนการเป็นพระราชานั้นใช่ว่าใครก็เป็นได้ทุกอย่างชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วและข้ายอมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ต่ำต้อยสนชัยนั่งด่าหญ้าและพูดกับตัวเองในสวนกว้างของบ้านเศรษฐีคนหนึ่งเขาสารวนอยู่กับงานในสวนที่มีมากมายแต่เขาก็ทำทุกอย่างมีความสุข